อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความรู้ทางการเงินอิสลามในบทที่ 3 กันนะครับในบทนี้เราจะเรียนเรื่องการลงทุนและการป้องกันความเสี่ยงทางการเงินในอิสลามหลังจากที่ผู้เรียนจบบทนี้ผู้เรียนจะสามารถทำการลงทุนได้อย่างถูกต้องตามหลักชาริอะห์และเข้าใจบทบาทของตะกะฟุรในการป้องกันความเสี่ยงทางการเงินการลงทุนในอิสลามหรือว่า Sharia Compliant Investment หมายถึงการลงทุนที่สอดคล้องกับหลักอิสลามซึ่งมีข้อกำหนดและข้อห้ามเกี่ยวกับวิธีการลงทุนที่ชัดเจนรวมถึงประเภทของการลงทุนที่มุสลิมสามารถกระทำได้สำหรับตราสารการลงทุนที่สำคัญในภาคการเงินก็คือตราสารหนี้และตราสารทุนซึ่งในบทนี้เราจะมาดูกันว่าในตลาดการเงินอิสลามทั้งสองตราสารนี้จะมีฟังก์ชันอย่างไรนะครับในส่วนของตราสารหนี้ถ้าเป็นแบบทั่วไปเราก็จะรู้จักกันในชื่อของหุ้นกู้หรือว่าบอนด์อย่างไรก็ตามอิสลามก็มีตราสารในลักษณะนี้เช่นกันนะครับเราจะเรียกตราสารนี้ว่าซุกุกเป็นหลักทรัพย์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อระดมทุนจากตลาดเพื่อใช้ในการดำเนินการโครงการหรือกิจกรรมทางการเงินที่สอดคล้องกับหลักชาริอะห์โดยพันธบัตรอิสลามจะแตกต่างจากพันธบัตรทั่วไป5ด้านนะครับดังนี้1นะครับในด้านของความเป็นเจ้าของผู้ถือซุกุกจะมีสถานะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทสายการบินแห่งหนึ่งต้องการออกซุกุกเพื่อซื้อเครื่องบินนะครับผู้ที่ถือซุกุกเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของในเครื่องบินลำดังกล่าวในทางกลับกันถ้าเป็นหุ้นกู้เนี่ยผู้ที่ถือหุ้นกู้ก็จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะครับส่วนผู้ที่ออกหุ้นกู้ก็จะมีสถานะเป็นลูกหนี้ข้อที่2ในด้านของการดำเนินธุรกิจผู้ออกซุกุกจะต้องดำเนินธุรกิจที่สอดคล้องกับหลักการอิสลามกล่าวคือต้องเป็นธุรกิจที่ไม่ผิดศีลธรรมมีความโปร่งใสและมีความยุติธรรม3ในด้านของราคาหน้าตัวของซุกุกจะขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจส่วนราคาของหุ้นกู้จะขึ้นอยู่กับระดับความน่าเชื่อถือนะครับของผู้ออกหุ้นกู้หรือว่าเครดิตเรตติ้งนะครับ4ในด้านของผลตอบแทนผู้ถือซุกุกมีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานของสินทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจส่วนผู้ถือหุ้นกู้จะได้รับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับสุดท้ายด้านที่5ในด้านของการซื้อขายผู้ถือซุกุกจะมีสิทธิ์ในการขายสิทธิการครอบครองทรัพย์สินส่วนผู้ถือพันธบัตรจะมีสิทธิ์ในการขายตราสารหนี้การลงทุนในซุกุกนะครับเราก็เห็นจากหลายๆประเทศนะครับได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับไม่เพียงแต่จะสามารถสร้างโอกาสในการทำกำไรให้กับนักลงทุนแต่ยังเป็นการนำไปสู่การพัฒนาประเทศนะครับโดยเฉพาะในทางเศรษฐกิจและสังคมยกตัวอย่างเช่นการออกซุกุกสามารถถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการระดมทุนจากนักลงทุนมุสลิมทั้งในและต่างประเทศเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นเช่นโครงการท่าเรือทางรถไฟที่สามารถส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจการสร้างงานในลักษณะที่สอดคล้องกับหลักการอิสลามในส่วนของตราสารทุนหรือสต็อกผู้ที่เป็นมุสลิมก็สามารถลงทุนซื้อขายหุ้นในตลาดหุ้นได้เหมือนกับนักลงทุนทั่วไปแต่กันนั้นตัวหุ้นที่มุสลิมสามารถซื้อได้จะต้องผ่านการคัดกรองด้วยหลักชาริอะห์หรือ Sharia Screening Process สำหรับในประเทศไทยในปีคศ 2009 ทางตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีการว่าจ้างบริษัทยัสเซอร์นะครับซึ่งเป็นบริษัทคอนซัลท์ด้านชาริอะห์ชั้นนำให้เข้ามาทำดัชนีหุ้นชาริอะห์หรือ Sharia Index ในตลาดหุ้นของประเทศไทยโดยใช้ชื่อว่า FTSE Set Sharia Index ภายใต้ดัชนีนี้บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะถูกคัดกรองหรือสกรีนถึง2ชั้นด้วยกันในชั้นที่1ก็จะ Screen Business Activity ก็คือจะดูว่าการประกอบของธุรกิจของบริษัทขัดกับหลักชาริอะห์หรือไม่บริษัทที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ6ด้านนี้นะครับจะถูกตัดออกจากดัชนีทันทีซึ่งทั้ง6ด้านนี้ก็ได้แก่1ถ้าเป็นพวกสถาบันการเงินทั่วไปเช่นธนาคารพาณิชย์นอนแบงก์หรือบริษัทประกันที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับดอกเบี้ยให้ถูกตัดออกไป2บริษัทที่ประกอบธุรกิจเหล้าเบียร์3ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุกร4บริษัทที่ผลิตสิ่งบันเทิงนะครับเช่นโรงภาพยนตร์หรือว่าสื่อลามก5บริษัทที่ค้ายาสูบนะครับแล้วก็6บริษัทที่ค้าอาวุธต่อมาในชั้นที่2นะครับจะ Screen Financial Ratio หรืออัตราส่วนทางการเงินเพื่อดูว่าบริษัทที่ผ่านการคัดกรองชั้นแรกมานั้นมีความพัวพันกับความเสี่ยงที่สูงเกินไปหรือไม่โดยอัตราส่วนที่จะดูก็คือดูว่าบริษัทมีหนี้น้อยกว่า 33% ของสินทรัพย์รวมหรือไม่
มีเงินสดและผลตอบแทนที่มาจากดอกเบี้ยน้อยกว่า 33% ของสินทรัพย์รวมหรือไม่ มีลูกหนี้และเงินสดน้อยกว่า 50% ของสินทรัพย์รวมหรือไม่ และมีรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยหรือธุรกิจที่ขัดกับหลักชาริอะห์ไม่เกิน 5% ของรายได้ทั้งหมดหรือไม่ ถ้าข้อมูลทางการเงินของบริษัทอยู่ในเกณฑ์ก็จะผ่านการคัดกรองทั้ง 2 ชั้นและได้ไปลิสต์อยู่ในชาริอะห์อินเด็กซ์ซึ่งตัวอย่างของบริษัทที่ถูกจัดอยู่ในดัชนีชาริอะห์ของตลาดหุ้นไทยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับการบริษัทที่ผลิตและให้บริการสินค้าที่ฮาลาลรวมไปถึงพวกบริษัทอสังหาริมทรัพย์เป็นต้น